ในยุคกลางของยุโรปหรือราวคริสตศตวรรษที่5ถึงศตวรรษที่14ช่วงเวลา 1,000 ปีของการเปลี่ยนผ่านแห่งยุคสมัยที่มีการโต้แย้งกันระหว่างความเชื่อกับข้อเท็จจริงของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณและไสยศาสตร์มากมายดังเช่น5เรื่องลึกลับที่นำมาเสนอกันต่อไปนี้ล้วนเป็นเรื่องราวที่ชวนให้คบคิดว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหรือว่าเป็นเพียงเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมากันแน่ไปติดตามกันครับ 1. เด็กตัวเขียวแห่งวูพิทตามบันทึกของวิลเลียมแห่งนิวเบิร์กนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษในศตวรรษที่12ได้บอกเล่าถึงเหตุการณ์น่าสงสัยที่เกิดขึ้นในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าสตีเฟนแห่งอังกฤษซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือเป็นอย่างมากเพราะมีพยานพบเห็นเหตุการณ์อยู่หลายคนในบันทึกระบุว่าชาวบ้านในหมู่บ้านวูพิทเมืองซัฟฟอร์กประเทศอังกฤษพบเด็กชายและเด็กหญิง2 คนออกมาจากถ้ำในบริเวณใกล้ๆกับหมู่บ้านในสภาพที่สกปรกมอมแมมดูสับสนงุนงงและแม้จะมีรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ว่าเด็กทั้งสองกลับมีผิวเป็นสีเขียวพูดคุยสื่อสารด้วยภาษาที่ชาวบ้านไม่รู้จักสวมเสื้อผ้าที่มีสีสันและเนื้อสัมผัสที่แปลกประหลาดที่สำคัญก็คือเด็กๆกินแต่ถั่วปากอ้าดิบที่มีสีเดียวกับผิวเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งหลักฐานที่บอกเล่าเกี่ยวกับเด็กตัวเขียวก็คือในต้นศตวรรษที่13ราฟแห่งคอกเกเซลนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษและอธิการแห่งอารามคอกเกเซลได้เขียนบันทึกเอาไว้ว่าเด็กทั้งสองเป็นพี่น้องกันและในท้ายที่สุดได้เรียนรู้ที่จะกินอาหารชนิดอื่นและสีเขียวบนร่างกายก็ค่อยๆจางหายไปจนมีสีผิวเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปแต่ไม่นานหลังจากนั้นเด็กชายก็ล้มป่วยและเสียชีวิตส่วนเด็กหญิงสามารถปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ได้และเรียนรู้ที่จะพูดภาษาอังกฤษจากนั้นเธอก็แต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ในเมืองคิงส์ลินกับครอบครัวของเธอเด็กหญิงเคยบอกเล่าเรื่องราวต้นกำเนิดอันลึกลับว่าทั้งสองนั้นมาจากดินแดนที่ทุกคนมีผิวสีเขียวสถานที่แห่งนั้นมีสภาพแวดล้อมที่มืดครึ้มแสงแดดไม่ได้ส่องสว่างมากนักจึงทำให้บ้านเมืองของเธอมีความสว่างในระดับเดียวกับที่เราพบเห็นกันในช่วงโปรเพลเท่านั้นต่อมาพวกเธอบังเอิญไปเจอถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆก็จะมาปรากฏในสถานที่ที่มีแสงอาทิตย์เจิดจ้าน่าตื่นตาตื่นใจของหมู่บ้านวูพิทเรื่องราวลึกลับของสองพี่น้องตัวเขียวสร้างความสงสัยอย่างมากว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่โดยมีการตั้งสมมติฐานขึ้นมา2แนวทางแรกสันนิษฐานว่าเรื่องนี้เป็นนิทานพื้นบ้านที่บรรยายถึงการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตในจินตนาการที่มาจากอีกโลกหนึ่งหรืออาจจะเป็นโลกใต้ดินหรือนอกโลกส่วนแนวทางที่2นั้นเชื่อว่าเรื่องเล่านี้อาจจะมีเค้าลางของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอยู่บ้างแต่ว่าผ่านการแต่งเติมเรื่องราวจนบิดเบือนไปจากเดิมค่อนข้างมากก็เป็นได้ 2. เจ้าชายในหอคอยย้อนกลับไปในปี 1481 เมื่อพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4 แห่งอังกฤษสวรรคตผู้ที่ควรจะสืบทอดบัลลังก์ต่อก็คือเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดพระราชโอรสองค์โตที่มีพระชนมายุเพียงแค่12 พรรษาแต่ทว่าพระเจ้าริชาร์ดที่ 3 แห่งอังกฤษผู้มีศักดิ์เป็นอากลับอ้างสิทธิ์เหนือบัลลังก์แทนและมีการจับเอาเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดกับเจ้าชายริชาร์ดพระอนุชาพระราชโอรส2 พระองค์ในพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 4กับพระราชินีเอลิซาเบธวูดวิลที่ควรจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อไปขังไว้ในหอคอยแห่งลอนดอนก่อนที่เจ้าชายทั้งสองจะถูกสังหารในหอคอยในเวลาต่อมาเหล่านักประวัติศาสตร์หลายคนเชื่อว่าการเสียชีวิตของเจ้าชายทั้งสองเป็นคำสั่งของพระเจ้าริชาร์ดที่ 3แต่ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่อาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งสองยังใช้ชีวิตอยู่ในหอคอยเรื่อยมาก่อนจะเสียชีวิตลงหลังจากนั้นหลายปีจากสาเหตุอื่นก็ได้หรือ2 พี่น้องอาจจะถูกปล่อยตัวออกมาเป็นอิสระอย่างลับๆก็ได้เช่นกันอีกเกือบ200 ปีต่อมาในปี 1674 ขณะที่คนงานกำลังบูรณะหอขาวหรือไวท์ทาวเวอร์ภายในหอคอยแห่งลอนดอนได้บังเอิญพบเข้ากับโครงกระดูกที่ไม่สมบูรณ์ของเด็ก2 คนบริเวณใต้บันไดซึ่งสันนิษฐานว่าร่างดังกล่าวอาจจะเป็นของเจ้าชายทั้งสองเนื่องจากหนึ่งในผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือสังหารเคยให้คำสารภาพว่าเด็กๆถูกฝังไว้ที่นั่นแต่ต่อมาเขาก็กล่าวเสริมภายหลังว่าศพนั้นถูกย้ายออกไปแล้วและแม้จะมีการนำกระดูกไปวิเคราะห์ในปี 1933 ก็พบเพียงว่าเป็นกระดูกของคนและสัตว์เพราะในขณะนั้นยังไม่สามารถระบุอายุหรือเพศจากกระดูกได้ปริศนาเจ้าชายในหอคอยจึงยังไม่สามารถหาข้อสรุปที่แท้จริงได้ 3. เพลสเตอร์จอห์น
ในปี 1145 มีการเล่าลือกันแพร่กระจายในหมู่นักรบครูเสดบอกเล่าเรื่องราวของกษัตริย์นักบวชนามว่าเพลสเตอร์จอห์นมีชีวิตอยู่ในอดีตโดยกล่าวกันว่าเขาเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์หรือโหราจารย์องค์หนึ่งในพระคัมภีร์ไบเบิลและเคยเดินทางมาเยี่ยมพระเยซูตอนที่พระองค์ประสูติเพลสเตอร์จอห์นปกครองอาณาจักรคริสเตียนที่มั่งคั่งถัดออกไปจากดินแดนเปอร์เซียทั้งยังครอบครองศาสนาวัตถุโบราณที่สำคัญเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นไม้กางเขนแห่งพระเยซูจอกศักดิ์สิทธิ์และกระจกวิเศษต่อมาในทศวรรษที่ 1160 มีการเผยแพร่พระราชสารชุดหนึ่งที่อ้างว่ามาจากกษัตริย์เพลสเตอร์จอห์นถูกส่งไปยังผู้ปกครองที่มีอำนาจมากที่สุดของยุโรปในขณะนั้น 3 คนโดยเนื้อหาในจดหมายกล่าวถึงอาณาจักรอันมั่งคั่งและทรงอำนาจครอบคลุมพื้นที่อันกว้างใหญ่รวมถึงดินแดนที่เป็นประเทศอิรักในยุคปัจจุบันส่วนจดหมายอีกฉบับอธิบายรายละเอียดอันน่าอัศจรรย์ของดินแดนแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านของนางยักษ์มนุษย์กินคนกระต่ายป่าตัวโตเท่าแกะและป่าพริกไทยที่เต็มไปด้วยงูยักษ์ในยุคนั้นผู้คนพากันเชื่อว่าสารเหล่านี้เป็นของจริงจากอดีตทำให้หลายศตวรรษต่อมานักผจญภัยชาวยุโรปมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเพื่อค้นหาดินแดนอันงดงามของเพลสเตอร์จอห์นหนึ่งในนั้นก็คือมาโคโปโลที่กล่าวอ้างว่าได้พบอาณาจักรของเพลสเตอร์จอห์นซึ่งไม่ได้ตั้งอยู่ในตะวันออกกลางแต่อยู่ไกลออกไปถึงมองโกเลียและคิดว่ากษัตริย์เพลสเตอร์จอห์นอาจจะถูกเจงกิสข่านสังหารนอกจากนี้ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาก็มีความเชื่อว่าดินแดนของเพลสเตอร์จอห์นตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆเช่นประเทศเอธิโอเปียในปัจจุบันและในบริเวณเทือกเขาคอเคซัสแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นความจริงมากน้อยเพียงใด 4. ผ้าห่อพระศพแห่งตูรินภายในอาสนวิหารตูรินในประเทศอิตาลีเป็นสถานที่เก็บรักษาผ้าลินินผืนใหญ่รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดประมาณ 4.3 คูณ 1.1 เมตรเปื้อนสีน้ำตาลจางๆคล้ายกับรอยพิมพ์เป็นรูปของผู้ชายเปลือยกายทั้งด้านหน้าและด้านหลังมือประสานอยู่ที่บริเวณขาหนีบมีหนวดเคราผมยาวประบ่าทรงแสกกลางส่วนสูงประมาณ 170 ถึง 188 เซนติเมตรนอกจากนี้ยังมีรอยคราบสีแดงน้ำตาลตามจุดต่างๆของผ้าที่ตรงกับรอยแผลบนร่างของพระเยซูขณะถูกตรึงกางเขนตามที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิลด้วยเหตุนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายคนจึงเชื่อว่าผ้าผืนนี้เป็นผ้าห่อพระศพของพระเยซูโดยเล่าลือกันว่าผ้าห่อพระศพนี้ถูกซ่อนไว้เป็นเวลานาน3 ศตวรรษหลังจากการตรึงกางเขนจากนั้นจึงถูกเคลื่อนย้ายไปยังกรุงคอนสแตนติโนเปิลต่อมาในศตวรรษที่ 13 ก็นำไปไว้ที่ฝรั่งเศสก่อนที่ในปี 1578 จะมาเก็บไว้ที่อาสนวิหารตูรินจนถึงปัจจุบันอีกหลายร้อยปีต่อมาในปี 1988 ได้มีการนำชิ้นส่วนของผ้าห่อพระศพไปทำการคำนวณหาอายุด้วยวิธีคาร์บอนเดตติ้งพบว่ามีอายุอยู่ในช่วงยุคกลางประมาณปี 1260 ถึง 1390 แต่ก็มีการโต้แย้งว่าผ้าส่วนที่นำไปตรวจเป็นผ้าที่มีการซ่อมแซมในยุคกลางทำให้ผลที่ได้ผิดเพี้ยนไปอีกทั้งรอยเปื้อนบนผ้ายังแสดงให้เห็นถึงการนำเหรียญมาปิดไว้ที่ดวงตาซึ่งเป็นธรรมเนียมของการจัดการผู้เสียชีวิตที่นิยมกันในยุคสมัยที่พระเยซูมีชีวิตอยู่ตลอดจนร่องรอยของละอองเกสรดอกไม้บนผ้าที่ระบุช่วงเวลาและที่มาย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ 1ในปาเลสไตน์การที่ยังไม่สามารถพบบทสรุปที่ชัดเจนจึงทำให้ผ้าห่อพระศพจึงยังคงถูกค้นคว้าในเชิงลึกเรื่อยมาและเป็นประเด็นถกเถียงระหว่างนักวิทยาศาสตร์กับนักวิชาการที่ศึกษาคัมภีร์ไบเบิลในขณะที่ฝ่ายคริสตจักรคาทอลิกจึงยังไม่อาจรับรองทั้งยังไม่สามารถปฏิเสธความถูกต้องของผ้าห่อพระศพผืนนี้ 5. ผู้หลับไหลทั้ง 7 แห่งเอเฟซุสเมืองใหญ่แห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณซึ่งตั้งอยู่ในประเทศตุรกีในปัจจุบันในอดีตราวกลางคริสตศตวรรษที่ 3 จักรพรรดิเดซิอัสแห่งโรมันได้เริ่มข่มเหงชาวคริสเตียนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้อย่างรุนแรงซึ่งหนึ่งในกลุ่มของผู้เคราะห์ร้ายครั้งนั้นก็คือเด็กหนุ่มคริสเตียนจำนวน 7 คนพวกเขาปฏิเสธที่จะถวายเครื่องบูชาแด่เทพเจ้าโรมันด้วยความกลัวโทษทันจึงพากันหนีไปซ่อนตัวในถ้ำละแวกนั้นแต่ว่าก็ถูกพบตัวเด็กหนุ่มทั้ง 7 จึงถูกลงโทษด้วยการปิดผนึกปากถ้ำไม่ให้ออกมาได้ด้วยความสิ้นหวังเด็กๆจึงพากันนอนหลับกันไปหลังจากนั้นไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พวกเขาก็รู้สึกถึงแสงแดงที่ส่องเข้ามาหาในถ้ำเด็กหนุ่มทั้ง 7 ตื่นขึ้นมาและพบว่าชาวบ้านกำลังรื้อหินออกเพื่อนำหินก้อนที่ปิดปากถ้ำไปใช้เป็นวัสดุก่อสร้างด้วยการที่หลับไหลไปโดยไม่มีอะไรตกถึงท้องผนวกกับความคิดที่ว่าตนเองกับพวกปลอดภัยแล้วเ
เด็กหนุ่มคนหนึ่งจึงมุ่งหน้าไปยังเมืองเอเฟซุสเพื่อหาซื้อขนมปังมากินแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็สร้างความประหลาดใจให้กับคนทำขนมปังเป็นอย่างมากเมื่อเด็กหนุ่มพยายามจ่ายค่าขนมปังด้วยเหรียญที่ไม่ได้พบเห็นมาเป็นเวลานานมากแล้วเมื่อสอบถามกับชาวบ้านเด็กหนุ่มก็ทราบว่าเขาและเพื่อนๆอีก6คนหลับไหลอยู่ในถ้ำไปนานถึง156ปีโดยบางแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นก็ระบุว่าเด็กๆหลับไหลเป็นนานมากกว่านั้นต่อมาเมื่อจักรพรรดิทีโอโดซิอุสที่2แห่งโรมันตะวันออกทราบเรื่องราวของเด็กหนุ่มทั้ง7ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะถือว่าเป็นหลักฐานของการฟื้นคืนชีพหลังความตายที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่และหลังจากที่กษัตริย์กับชาวเมืองพิสูจน์ความจริงกันแล้วเด็กหนุ่มทั้ง7ก็ขอกลับเข้าไปในถ้ำอีกครั้งซึ่งครั้งนี้พวกเขาก็ได้หลับไหลไปตลอดกาลเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของผู้หลับไหลทั้ง7แห่งเอเฟซุสนี้ได้ทำให้พวกเด็กหนุ่มกลายเป็นวีรบุรุษในตำนานที่มีชื่อเสียงที่ยืนยันถึงการฟื้นคืนชีพจากความตายได้รับความนิยมเล่าขานสืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานในศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามในช่วงยุคกลางโดยปรากฏบันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ในประวัติศาสตร์มากมายหลายฉบับและหลายภาษาทั้งยังมีการกล่าวอ้างถึงถ้ำที่เป็นฉากหลักของเรื่องราวนี้ปรากฏตามสถานที่ต่างๆเช่นในประเทศตุรกีและในจอร์แดนเป็นต้น